ด้วยความที่ช่วงนี้ผมก็ยังมีความเฮิร์ตอยู่ครับยังมีความเหงาความเศร้าอยู่ในใจนะก็เพราะว่าผิดหวังกับความรักครับมันจึงทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาตอนเย็นๆเนี่ยยังมีความนอยอยู่ครับเวลาที่พระอาทิตย์จะตกดินก็มีความรู้สึกเศร้าๆเหงาหน่อยครับคิดถึงคนที่เพิ่งจากเราไปนะแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ยังคิดถึงเขาอยู่เลยอยากจะไปที่ไหนสักที่เผื่อจะลืมเธอได้ผมจึงคิดได้ว่ามีหนึ่งสถานที่ที่เป็นจุดชมวิวและสามารถจะดูพระอาทิตย์ตกดินได้ผมจึงเดินทางไปที่นั่นทันทีครับสถานที่นั้นก็คือสมุทรสาครบางขุนเทียนนั่นเองผมขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจของผมออกเดินทางจากนนทบุรีในเวลา 16 นาฬิกาเพื่อเข้าสู่สะพานลักทะเลบางขุนเทียนด้วยความที่ช่วงนี้เป็นฤดูฝนมันจึงทำให้มีเมฆในส่วนมากและทำให้ผมไม่สามารถดูพระอาทิตย์ตกได้แต่ด้วยความที่บรรยากาศแถวนี้ก็ยังมีความสวยงามอยู่บ้างครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินก็ตามก็ยังพอมีอย่างอื่นให้ชมอยู่บ้างครับก็ได้แต่เพียงนั่งมองต้นไม้นั่งมองแม่น้ำนั่งมองท้องฟ้าผมคิดว่ามันก็ทำให้ผมมีความรู้สึกดีกว่าที่ผมจะนั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆและนั่งคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาจนทำให้จิตใจของผมมีแต่ความเศร้าในช่วงนี้ก็มีแต่การเดินทางนี่แหละครับที่จะพอให้ผมลืมเรื่องราวร้ายๆต่างๆออกไปจากหัวผมได้แต่ก็อาจจะมีบ้างบางเวลาที่ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตแต่ใดๆก็ตามตอนนี้ผมพร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งด้วยตัวผมเองตอนนี้เริ่มมืดครับแล้วก็ฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้วตอนแรกก็กะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกครับสรุปก็มองไม่เห็นพระอาทิตย์ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศมันอึมครึมครับโดนปกคลุมด้วยเมฆครับเข้าไปด้านในก็เริ่มมืดแล้วครับผมก็เลยกลับเดี๋ยวเข้ากรุงเทพกันเลยดีกว่าเดี๋ยวอาจจะแวะเดินเล่นตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพครับเดี๋ยวไปหาสถานที่สวยๆกันเดี๋ยวไปดูครับแต่เรื่องราวที่ไม่ได้คาดคิดก็เกิดขึ้นกับผมในตอนนี้อยู่ดีๆรถผมก็เกิดสตาร์ทไม่ติดขึ้นมาไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดเหมือนกันครับตอนนี้ก็โทรตามเพื่อนแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนมันจะเอารถกระบะมายกนะอยู่ๆมันก็ไม่ติดครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเข็นไปในที่นี้มีหลังคานี่แหละสีสันรสชาติของการเดินทางมันก็ควรจะมีอุปสรรคบ้างเช่นเดียวกับชีวิตคนเราที่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปมันก็อาจจะมีขวากหนามมีอุปสรรคมีความทุกข์มีความเศร้ามีความผิดหวังปะปนกันไปและนี่ก็เป็นบทเรียนของผมว่าครั้งต่อไปควรจะเช็ครถให้ดีกว่านี้ก่อนออกเดินทางแต่ก็เป็นโชคดีที่ตอนนี้ฝนตกไม่หนักมาก
มันจึงทำให้ผมนั่งรอเพื่อนต่อไปได้ ขณะนี้เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่า ผมรอเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผม เมื่อผมเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเพื่อนคนนั้นได้ตอบทันทีเลยว่าได้ขอเวลาประมาณ1 ชั่วโมงก็ยังดีครับที่เพื่อนบอกว่ากำลังเลิกงานพอดีมันมีรถกระบะนะก็เลยให้มันมาช่วยยกรถหน่อยครับโคตรสวยแต่ยังดีนะที่ฝนหยุดตกครับถ้าฝนตกผมก็ไม่รู้ไปนั่งรอตรงไหนเลยแล้วมาเป็นอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้นะผมนั่งรออยู่ที่ปากทางเข้าสะพานลักทะเลบางขุนเทียนสักพักเพื่อนผมก็ได้เดินทางมาถึงจนได้โอ้โหมาไงเขาเนี่ยหมดนี่เลยอ่ะโอ้นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาไม่รับสายกันง่ายๆนะครับกดยืมตังค์อยู่ดีโดไม่มีใครรับสายง่ายๆนะครับขึ้นรถแต่ด้วยความที่ผมและมันมีความสนิทกันมากเวลาเจอหน้ากันก็มีแต่เสียงหัวเราะทั้งที่มีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าเราทั้งคู่ก็ยังยิ้มและหัวเราะได้ก็เห็นจะมีเพื่อนนี่แหละครับที่จะอยู่กับเราในทุกๆสถานการณ์ผมและไอ้ต้อมเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาลประถมมัธยมจนถึงวัยทำงานด้วยความที่เราทั้งคู่เป็นทั้งเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นญาติกันด้วยก็ทว่าแม่ของมันและแม่ของผมเป็นลูกพี่ลูกน้องกันจนทำให้ผมและมันเติบโตมาพร้อมๆกันไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรต้องการความช่วยเหลือสิ่งใดก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาตลอดและไอ้ต้อมนี่แหละครับที่ผมจะกล้าพูดเต็มปากเลยว่ามันคือเพื่อนสนิทคนเดียวของผมที่อยู่เคียงข้างผมเสมอในทุกๆสถานการณ์เราขับรถออกมาสักพักก็มีความรู้สึกว่าเชือกที่ผูกมอเตอร์ไซค์กับกระบะหลังนั้นเหมือนจะไม่แน่นสักเท่าไหร่เราจึงไปแวะที่เซเว่นและมัดมอเตอร์ไซค์ใหม่อีกครั้งและในช่วงนี้ผมได้ถามสารทุกข์สุขดิบของไอ้ต้อมว่าชีวิตเป็นอย่างไรบ้างมันก็บอกกับผมมาว่าตอนนี้มันก็เพิ่งเลิกกับแฟนเหมือนกันและในใจมันนั้นก็ยังมีความเศร้าอยู่บ้างเพราะเพิ่งเลิกกันไปเพียงแค่วันเดียวผมก็ได้คุยกับมันว่าความรู้สึกนั้นผมก็รู้ว่ามันเป็นยังไงดูเหมือนผมและไอ้ต้อมจะมีความคล้ายๆกันหลายอย่างเช่นเรื่องนี้แหละครับเป็นไงมึงเลิกกับเมียแล้วเรียบร้อยครับโสดครับผม โสดหนักมากเรานี่เวลาเลิกกับแฟนนี่เลิกพร้อมกันนะใช่คนก่อนก็เลิกพร้อมกันนะครับคนก่อน คนก่อนก็ก่อนหน้านู้นเลยเลิกพร้อมกันวันนี้เลิกพร้อมกันอีกแต่ครั้งก่อนนู้นพร้อมกันไม่วันเดียวกันมาไกลไหมมารับกูประมาณ30 กว่ากิโล37 กิโลทีแรกก็จะไม่มาว่าจะอาบน้ำนอนสงสาร นี่ถ้าไม่มีมึงกูก็ไม่รู้จะทำไงเนี่ย ด้วยความที่เราทั้งคู่เป็นคนต่างถิ่นเราทั้งคู่จึงเปิด GPS เพื่อที่จะเดินทางไปยังบ้านของผมแต่แล้ว GPS ก็ได้หลอกเราอีกแล้วทางตันครับน่ากลัวมากมืดมากตอนนี้เราทั้งคู่หลงทางเข้ามาในทางที่เปลี่ยวแถวนี้ก็น่ากลัวอยู่นะแต่สุดท้ายแล้วเราทั้งสองคนก็ออกมาจากจุดนั้นจนได้ด้วยความที่เพื่อนของผมไม่ให้ผมช่วยออกค่าน้ำมันไม่รับเงินทองใดๆทั้งสิ้นก็จะมีเพียงน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมที่จะพาไปเลี้ยงข้าวในมื้อค่ำของวันนี้เราสองคนแวะกินข้าวต้มในเมืองและพูดคุยเรื่องราวต่างๆทั้งในอดีตที่เราเคยติดเกมติดโต๊ะสนุกหนีเรียนไปชกต่อยกับโรงเรียนอื่นจนทำให้ตำรวจมาเตือนแม่เราทั้งสองคนว่าอย่าให้ลูกทำเรื่องราวแบบนี้อีกเราคุยกันไปสัพเพเหระตามภาษาเพื่อนสนิทคุ
คุยกันไปก็หัวเราะกันไปตามสไตล์ของเราสองคนเมื่อเราได้มาเจอกันทีไรก็มีแต่เสียงหัวเราะแต่ด้านในลึกๆในเสียงหัวเราะของเราสองคนนั้นมันก็มีความเจ็บปวดอยู่บ้างแต่เวลาที่เราคุยกันมันก็มีความเฮฮาจนทำให้เราสองคนนั้นลืมเรื่องราวร้ายๆได้บางทีเวลาที่เรามีแฟนหรือคบกับใครสักคนสักวันหนึ่งเขาก็อาจจะจากเราไปได้แต่เพื่อนไม่ว่าจะนานเพียงใดมิตรภาพความทรงจำเรื่องราวมันจะจดจำและกลับมาเป็นเรื่องเล่าในปัจจุบันได้ นี่แหละครับการเดินทางของผมในวันนี้อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างไม่สมหวังกับการที่ผมตั้งใจจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินแต่สุดท้ายรถก็มาพังแบบนี้แต่ในอุปสรรคความโชคร้ายของผมนั้นก็ยังมีความโชคดีที่ยังมีเพื่อนที่ดีที่ไม่ทอดทิ้งผมและทำให้เราสองคนได้กลับมาเจอกันได้มานั่งคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆที่เราได้ผ่านกันมานี่แหละครับเพื่อนแท้มิตรภาพมันไม่เคยจะเก่าเลยไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ได้เจอเพื่อนก็เหมือนเวลามันหมุนไวเวลาแห่งความสุขเวลาแห่งความเฮฮามันมักจะผ่านไปไวเสมอนี่แหละครับคือมิตรภาพและนิยามของคำว่าเพื่อน